สลามทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มัสยิดฟูลาลนนาอีมบ้านผู้หมากนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปชมมุมสูงมุมสวยของบริเวณบ้านผู้หมากนะครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับก็เดิมๆนะก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่พลุนะครับใช้สำหรับทำนาทำไร่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับพื้นที่พลุแห่งนี้นะครับก็ได้กลายเป็นที่อยู่อาศัยนะของบ้านเรือนคนนะครับซึ่งค่อนข้างจะหนาแน่นเลยทีเดียวนะครับ